ลูกอ้อมมาฝั่งนี้ฝั่งมั้งไม่ไปเลยดิเขาไม่ไป เดี๋ยวไปยกข้างล่างเร็วเร็วโดนไปนู่นไปนู่นถอยโอ้ยไปโดนนู่นไปซ้ายนู่นหลังอยู่คนเรียบร้อยติดอะไรอยู่บนท้องเรือเนี่ยปลาติดเลยท้องเรือไม่รู้แต่ปลาอยู่นู่นเลยไปแล้วครับขึ้นมาถ่ายรูปเล่นแน่นอนนี่สุดยอดเลยอาบน้ำตอนเช้าพอไหมหมุนดูหลุดยังครับน่าจะโดนเคียงหรือไม่ก็เข้าล่องไม้หมุนพี่อ้อมมาฝั่งนี้นะครับอ้าวเบรกอ่อนนะนู้นเป็นโฟมอะเบรกอยู่ปลาขึ้นก่อนเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวมันวิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวมันจะขาดเนี่ยพอเก็บสายได้ลึกแล้วเบรกแข็งไปเลยย้ายไปก่อนแล้วครับลอยลิ้นตายอันนี้นี่ไม่ต้องเอาขึ้นเรือได้ไหมเดี๋ยวอ๋อโอเคได้ครับไม่ต้องสับมันหายากนี่แคทอะลิลิสป่ะเนี่ยแคทลิลิครับแคทอะลิลิสขึ้นมาก่อน เดี๋ยว ค ก็ รับ จะกด ตอนนี้หาทางแคทอยู่พี่นุถ่ายรูปแต่ในน้ำนะครับ สนใจ เรือนะครับ สนใจอยากจะลงไปปล่อยปลาในน้ำไหมไม่สนครับ โอ้ยสวยว่ะปล่อยเลย ใจเย็นตรงเพลงธงแทงไอ้นี่กระทงแทงตรงแทงด้วยหายากอย่าตับเลย รู้ยังปลาหายากค่อยๆใจเย็นติดหวานอยู่ครับ เดี๋ยวเคลียร์ขึ้นกลางเรือก็ได้ครับมัน เดี๋ยว กดง่าย ขึ้นข้างเรือของเราแค่ถ่ายรูปก่อน ครับเนี่ยเดี๋ยวพามาทางกลางเรือได้ให้พี่พาเดินมาก ลางลำเลยกลางลำเดินต้องขอบมาเลย ได้ ถ่ายแล้วก็เกือบหมดรอบเลยยิงไม่สูงเปลี่ยนขา เดินทางเลยปล่อยไหมครับนุตัวนี้ปล่อยไหมครับ ปล่อยครับ นี่นะครับมันเป็นปลาอนุรักษ์นะครับเราไม่จำเป็นจะต้องกินนะครับปลากินเยอะแยะนะครับตัวนี้ได้กี่โลครับเนี่ยรวม20ได้ไหมเนี่ยโดนหมดแล้ว เดี๋ยวโอ้ยสวยงามมากเลยครับระวังขา โดนเบ็ดกระเด็นนะจับหางไว้ก่อนไหมจับหางพับพื้นไว้ก่อนไหมเดี๋ยวบอยเดี๋ยวเอาผ้าจับปากไว้นั่นผ้าเดี๋ยวโอเค ไปแล้วมาทีมยืดเร็ว แข็งแรง นี่นะครับพระเอกของเราแล้วครับ พี่นุขอดูหน้าหน่อย เกื้อน้อยครับพระเอกของเราเอาบ้าๆบ้างหน่อยครับ
เอาพระบับออกหน่อยพระบับออกหน่อยอ่า นี่ครับเป็นไงกับเราคุณจะ ใจหล่อมากเลยค่ะ ยังไง แล้วนันุก็ได้ไอ้ตัวที่อยู่หลังเสื้อขึ้นมาแล้ว